guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the 4th episode. Dito na nga ho ang pagpapatuloy ng kwento ni Pim, ni Foom, ni Q, ni Toey, ni Tan, ni Fang, ni Chain, at saka ni Pan. Dito lang yan sa We Are series. Ang haba ng ang dami kong nasabi, no? Buong list yun. Oo. By the way, highway, kung maalala nga natin ng episode number 3, 'di ba? Alam mo 'yon, pina-realize sa atin that alam mo 'yon, that do not alam mo 'yun, parang do not compare. Alam mo 'yun, parang yung all about sa success when it comes to age, kasi talaga namang alam niyo 'yun, lahat tayo may maaabot sa buhay. Pero alam niyo ba guys na bago magtapos ang episode nasaksihan pa natin si Pim at saka si Foom? Aba, ito nga ba ay sign of reconciliation? Tara na, simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Ito nga ho ang episode number 4 in 3, 2, and 1, let's play. สะท้อนพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะสายข้างไหนดิเอานี่มึงจะจีบมันทีหลังอ่ะมึงเหล่าเตรียมไว้หลายๆอันเวลาทำงานมันจะเป็นต้องใช้นะเดี๋ยวกูจะทำธุระต่อนะมึงก็รอนี่แหละไปไม่นานหรอกมึงจะกลับมาใช่ไหมเนี่ยมึงบอกให้กูรอกูว่ารอมึงดูมีเรื่องกับเพื่อนกูบ่อยนะมึงช่วยขอโทษให้กูได้ป่ะกูขอโทษAng tanong ba, did you mean that kind of an apology? 'Di ba? Do you wish to accept that kind of an apology after what you've done? 'Di ba? Yun yung tanong eh. Kasi naaksaya yung oras niya talaga eh. 'Di ba? Pansin niyo ba? Sa buhay estudyante niya, ang naaksaya oras niya eh. 'Di ba? So I was disappointed on Foom, but not on the personal ha. Hindi ako disappointed kay Pon, pero disappointed ako kay Foom. Oo, ha, kay Foom ako disappointed. Tuloy tayo sa kwento.ไว้แม้เจอสิ่งใดก็ตามหากมีเธอจะมีฉันเท่านั้นพอแค่เรามีเราอะไรนะเอ้ยมึงโอเคปะเนี่ยมึงไม่ได้ป่วยใช่ไหมตัวมึงก็ไม่ได้ร้อนนะกูไม่ได้ป่วย มึงเป็นใครเกิดอะไรขึ้นกับภูมิที่กูรู้จักกูหิวข้าวแล้วกินข้าว Ayan, at saka pa lang. ก่อนหน้านี้มึงพูดอะไรมึงรีบเก็บของได้ละไม่ตอนแรกมึงพูดอะไรแล้วมึงขออะไรสักอย่างขออะไรกูOo. ไม่รอแป๊บนึงเดี๋ยวตามไปซื้อให้กูเหรอเปล่าป้าก็ทำผิดอ่ะจะทิ้งกูก็เสียดายเหรอทำไมมึงคิดว่าจะซื้อให้มึงเหรอเปล่าช้าชิบหายถึงจะตายแล้วเนี่ย ข้าวมันไก่กินได้ใช่คงไม่แย่ต่อสุขภาพมั้ง
Ay, ไอพิมพ์นี่มึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วมึง Uh-oh สองคนยังไง oh no. หรือว่ามึงกู Oh, ano? มึงคือกู Ano, Tan? น่ากูดิข้าวอร่อยใช่ไหมล่ะใช่ข้าวมันไก่ยี่นะ Yan! เด็ดแล้วกูมาโรงงาน Yan ang gusto ko, yung pala sagot. Yan! Taas ng energy ni Nate. Yan! Tama yan! Kain! มันกูเจอมันพอดี อ๋อก็เลยนั่งด้วยกัน ใช่ เข้าใจละอะไรของมึง ตามนั้นแหละ ไอพิมพ์เมื่อคืนกูคุยกับไอคิวมา มึงลงไม่ดีเหรอ เป็นไรวะ อ๋อ คือไม่มีอะไรอ่ะ เจอใครก็ไม่รู้แกล้ง แม่งตัวใหญ่กว่าควายแล้วทำตัวเป็นเด็กชิมหายเลย แสดงว่ามีคน Yun lang. แกล้งมึงใช่ปะดิ กูจะไปจัดการมันให้ กูจะไปตบ Eh, kaibigan mo. Oh, เวลาเข้ามา โอ้ยถ้ามึงไม่ห้ามกูนะ กูจะไปตบหัวมันหลุดแล้ว nako! เวลา ไอ้ภูมิของที่กูซื้อให้อ่ะ เป็นไงวะ อะไรวะ ก็ของที่กูซื้อให้วันนั้นไงชอบปะ อ๋อ ก็ชอบนะ จริงเหรอ Okay. Okay. ตรงนี้เลยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวภูมิไปซื้อให้แล้วกัน แค่นี้นะ ใครวะ ป้านโทรมาซื้อกาวให้ เห็นบอกว่างานด่วน เอ้ยแล้วเฟิ่งอยู่ไหนอ่ะ ใต้ตึกคณะมั้ง จริงเหรอเฮ้ยแล้วมึงจะไปปะ เดี๋ยวกูจะไป เฮ้ย นะ มึงต้องไป เดี๋ยวกูไปเอง ใช่นะ ข้าไป เดี๋ยวกูไปให้ รับรองฟ้างทำงานทันแน่ Sige ๆ ha. Sige ha. เดือน Sige ha. Sure yan ha. แล้วนี่มึงจะใช้อะไรกูต่อไหมเนี่ย ไม่งั้นกูจะกลับไปทำงานละ แรกหน้าคืออะไร เดี๋ยวกูไปส่ง แล้วนี่กินให้หมด In fairness, bumait talaga ha. Thank you Meanwhile. ว่างไหมอ่ะ ช่วยอะไรหน่อยดิ ว่างดิ มึงมาได้ไงเนี่ย Ooh. ก็ไอ้ภูมิมันไม่ว่างกูก็เลยมาแทน ไหนให้กูช่วยอะไรอ่ะ Mhm. ลองอ่ะ เอ้า ให้กูช่วยเธอะนะ กูว่างพอดีเลยเนี่ย กูไม่มีอะไรทำด้วย Parang lagi ka namang free. Oo. มึงช่วยตัดผมหน่อย ได้ดิ แล้วตัดยังไงอ่ะ ตัดให้เป็นแบบนี้ ก็คือตัดหัวออก อ่า ก็ ฮะ ปากกลับ Mhm. ไม่คิดเลยเนาะว่าเราสองคนจะมาเป็นแบบนี้ได้อ่ะ Mm. Ay, friends. ไม่แน่ว่าง Ay. อาจจะพัฒนาไปมากกว่านี้ก็ได้ เลยนะ Wala ka narinig. เสร็จแล้วเหรอ Sabing eh. แล้วนี่ว่างแน่นะ ไม่ได้ไปไหนต่อใช่ปะ ว่างดิสำหรับมึงอ่ะ กูว่างให้ทั้งวันเลย Sure ka? ช่วยติดกาวหน่อยดิ เนี่ยเหรอ เนี่ยเห็นได้เป็นแบบนี้ทำได้ปะ ได้ดิ Talagang may sweet moment sila. Ha? Oo. Color ko. มึงว่างกาวติดนิ้วอ่ะ ไหน เนี่ย ขอจีบได้ปะ Ooh. โอ้ย Aray. สั่งงานนะนิดๆหน่อยๆเอง เอาอันนี้ไปตัดอีก Pag focus kasi yung kaharap mo, hayaan mo lang siya mag-focus. Panira ka ng moment minsan eh. Oo. Ang cute niyang ngumiti, no? Oo.
Wala, ang dami ko na napapansin ng mga nuances. Charot. Ito. Si Q at saka si Towie. Hoy! Magugulatin ka na.ทำงานอยู่ งานอะไรอ่ะ ไม่ต้องยุ่ง ไปที่อื่นไปเล่นที่อื่นไปเต้ย Naiirita na. Ay, naiirita na. ไอ้เต้ยกูบอกไปเล่นที่อื่นกูทำงานอยู่ อ่ะไปที่อื่นก็ได้ Nairita sa'yo. Hindi pa to titigil. May balak pa to. May balak si Towie. โทษที Iniirita niya talaga. Nagpapapansin to. หลอดนะ แล้วตรงนี้ใช่ที่นั่งวาดรูปปะ Oo nga. เดี๋ยวไอ้เต้ย Ayan na. Irritable na. เต้ยอย่าพิมพ์ช่วยเต้ยด้วย อะไรกันเนี่ย พี่คิวจะแกล้งเต้ยอีกแล้วอ่ะ ก็มึงอะไรกู ว้าว ไอ้เต้ย เอ้าพี่ภูมิมาได้ไงอ่ะ Oh, กูต่างที่ต้องถามมึงมากกว่าไหนมึงบอกจะไปเรียนต่อต่างประเทศไง เต้ยไม่ได้ไปเรียนแล้วอ่ะแล้วนี่ oh. พี่ภูมิสบายดีนะ ก็ดี งั้นไว้เฮียภูมิพาเต้ยไปหาเฮียฟางบ้างนะ ก็ไม่คิดว่ามึงจะมาเรียนที่นี่เหมือนกันนะเนี่ย มึงรู้จักกันด้วยเหรอ ตอนมัธยมอ่ะเต้ยเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับเฮียภูมิอ่ะแล้วนี่เฮียภูมิกับเฮียพีมเป็นแฟนกันเหรอ อะไรเนี่ย พูดอะไรของมึงเลอะเทอะ เอ้าก็ตอนนั้นเต้ยเคยเห็นเต้ยจำไม่ได้ถ้าไม่ใช่แฟน If it is not really good. Oo nga. Hidden agenda yan. ไม่ใช่แฟนกู ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเต้ยจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดที่สวนกับเพื่อนอ่ะเฮียพีมาด้วยกันไหม เขียนเรื่องไว้เลยนะ ได้ไหมไปเที่ยวกัน ก็ได้ กูจะไปวาดรูปพอดีอ่ะ ไปไอคิว ไปกัน Wala siyang Bye. choice. เออ Wala siyang choice. แต่ว่ากูดิทางผ่านพอดี มึงไม่ต้องแหละเดี๋ยวพวกกู เฮียภูมินี่ใจดีเหมือนเดิมเลย ไปกันรีบไปเก็บของกัน ไปเร็วเฮียพีมพี่คิวเร็วเก็บของ Alam mo, utusan ka ng taon. คิดถึงเฮียภูมิจังเลย สบายดีใช่ไหมเต้ย ยังมีใครแกล้งอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าใครแกล้งเต้ยนะบอกเคลียร์ได้เลยเข้าใจเปล่า แต่ว่าเต้ยอ่ะดูแล Ano naman gagawin mo? ยังไม่ต้องแต่งงาน Ganunin mo rin, papunch mo. Ayun. นั่งดีๆบางแง เต้ยอยู่ใกล้กันแบบนี้ก็ดีแล้วนะเฮียกับฟ้างจะได้ดูแลเต้ยได้ด้วยไง ไอพีมแล้วสรุปเมื่อวานเนี่ย มึงรอใครวะ Nako. รออะไร ไม่ได้นะ มึงจะรอ แล้วตอนกูโทรหามึงทำไม อ๋อ แค่ฝันเฉยๆอะละเมอถึงหมาอะไรก็ไม่รู้ Na, พี่พีมฝันว่าอะไรเหรอ random dog daw siya, oh. แค่ฝันว่า เจอหมาตัวหนึ่งแล้วมันบอกให้กูนั่งรอ แล้วพอกูรอปุ๊บ มันก็ทิ้งกูไปเลย Ehem ทิ้ง ng กูแบบ ehem. ไม่บอกกูด้วยนะแล้วไม่กลับมาเลยตอนแรกกูนี่ตายแล้ว โอ้โหหมานี่นิสัยไม่ดีเลยเนาะ เดี๋ยวพูดถึงมันพูดแล้วขอพูดของ่ายจะตายที่ไหนดู Sila. Sila yung tinutok. Alam mo, tinutukoy nila si ano lang eh. Si มึง Fum. ไม่กลับเหรอ Oo. ในวอทางผ่านไง งั้นเดี๋ยวเต้ยไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนนะ กูก็จะไปหาที่นั่งวาดรูปเล่นเหมือนกัน
Meanwhile, talagang sinundan niya. Oo.มึงไม่กลับอ่ะเนี่ย กูไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ อีกอย่างหนึ่งการที่กูมานั่งสวนสาธารณะแบบนี้คงไม่ผิดอะไรถูกไหม อืม ยังไง นี่คือสวนมึงเหรอ ผิดที่มึงนั่งจ้องกูอยู่ได้ กูอึดอัด กูไม่จ้องมึงซะหน่อย Weh, di nga. Kung tingin ka ng tingin, it's not staring. มึงเป็นอะไรเดี๋ยวมึงแปลกๆนะ Nagsisi yan. Oh, after mo pagalitan. เรื่องวันก่อนอ่ะ Mm. กูพูดจริงๆนะ Mm. กูก็ไม่คิดว่ามึงจะรอจริงๆนั่นแหละ Siyempre, masunurin yung แต่กู tao ตั้ง noon. ใจแกล้งมึงเองอ่ะ ขอโทษนะ งั้นมึงหัดเป็นฝ่ายรอบ้านซะแล้วกัน เอาเนี่ยแล้วเหรอ ได้เหนื่อยแล้วอ่ะ นั่งดูพี่คิววาดรูปดีกว่า Mm. มึงดูอะไรขนาดนั้นนะลูกกูมีอะไรให้ดู ก็ดูพี่คิวทำงาน เต้ยก็อาจจะเก่งขึ้นบ้าง Pwede. Mm-mm. กว่าพี่คิวจะวาดได้ขนาดเนี้ย ต้องฝึกมาหนักมากเลยใช่ไหมเนี่ย ถามว่าหนักไหมก็หนักนะ Mm-hmm. ก่อนสอบอ่ะ กูนั่งวาดทุกวันอ่ะ แต่เพราะว่าเป็นสิ่งที่กูชอบ กูเลยไม่ได้เหนื่อยอะไร At saka guys, iba na kasi yung nakasanayan talaga eh, 'di ba? Iba na yung nakasanayan na guhit ka ng guhit, draw ka ng draw, 'di ba? Kasi yun yung magiging ano mo eh, 'di ba? Yun yung magiging way mo talaga eh, 'di ba? Yun yung magiging paraan mo talaga as a fine art student talaga, 'di ba? And alam niyo hindi madali. Tandaan natin, hindi madali ang mag-draw. 'Di ba? So tuloy tayo. Kasi iisipin mo pati konsepto eh. 'Di ba? So tuloy tayo. ทำไมทำหน้างั้นน่ะหรือว่ามึงเครียดเหรอที่มึงเป็นน้องหัดกู ไม่นะ เต้ยจะเครียดทำไมอ่ะ ก็มีแต่คนบอกว่ากูเก่งอย่างงูนเก่งอย่างนี้ กูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นน้องหัดกูแล้วมึงจะกดดันตัวเองหรือเปล่า ไม่นะ เต้ยไม่คิดอะไรอย่างนั้นเลย เต้ยไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพี่คิวทำไม เต้ยแค่รู้สึกว่า อยากให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเอง งั้นก็ดีละ กูก็ไม่ได้เก่งไปทุกอย่างหรอก มีอีกหลายเรื่องที่กูต้องพัฒนาอย่างหน้านี่คือเข้าใจ ไม่อ่ะ มีเรื่องไหนอีกเหรอที่พี่คิวยังไม่เก่ง นี่ไงสเก็ตบอร์ด จริงเหรอ งั้นดีเลย งั้นเต้ยอะจะสอนให้พี่คิวเก่งสเก็ตบอร์ดเองนี่อันสอง ไม่เอา กูเล่นไม่เป็นเฮ้ย กูเล่นไม่เป็นไอ้เต้ยแล้ว Tuturuan ka nga, 'di ba? เต้ยสอนเลยถนัดขาไหนไหนนำขึ้นไปอันนี้ปึ๊บโอเคขา กางขาวันนี้ย่อเข่านิดนึงไอ้ใต้เลยตัวไปเลย Para lang sila naglalaro, ang natural ha. ย่อเข่านิดนึงขานิดนึง Ay, pero pinangarap ko rin mag-skating. Sa totoo lang. Meanwhile. กูไม่เชื่อว่ามึงจะรอกูนะเนี่ย ไม่กลัวกูทิ้งเลยเหรอ
ของมึงอยู่นี่อยู่เลย ทีมมึงยังทิ้งของไว้กับกูเลยมึงอยากได้ปะล่ะกินเข้าไปถ้ามันทำให้มึงหายโกรธกูให้หมดเลยก็ได้นะ Pero gusto mo rin. Oo. Diba? ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอไม่ว่าจะไปที่ใดแค่เดินอยู่ข้างเธอไม่ต้องมีอะไรมาพามหรือมาเติม ปกติเวลากูดูแลใครอ่ะกูก็ทำเต็มที่ตลอด อย่างเช่น Ay. Paano yun? Pero grabe din kasi talaga, no? Grabe din kasi talaga dito sa point na ito na kung tutuusin, yung init kasi ng ulo talaga ni Pim for Foom was also on a purpose talaga na dapat hindi siya pinaghintay. 'Di ba? Na talagang dapat hindi ka pinaghintay, hindi ka dapat alam mo hindi ka dapat nainip. Alam mo 'yon? Hindi ka dapat nainip to the way na alam mo sa sarili mo talaga na naghihintay ka. Kaya lang kasi talaga sa totoo lang pakiramdaman eh. Pero by the way, Highway, before anything else, we are looking also on the development ng QTOE. Oo, kasi alam mo 'yon, nakikita na natin dito eh yung kanilang yung unti-unti nilang pagiging close, correct me, 'di ba, dito sa story na ito. And by the way, Highway, same as dun sa ano nga ba to? Same as dun kay Tan at saka kay Fang, 'di ba, o kay Kao Fang, 'di ba, na si Tan ang nagpumilit talaga para makapunta kay Fang, 'di ba? Dun sa moment na 'yon. And paalala lang din, siya rin talaga ang nagpumilit para sila nga ay magkasama, 'di ba? In a private, 'di ba? In their private time. And by the way, Highway guys, nako, ipagpatuloy na natin ang second part. Kaya tara na, let's go. Let's play in 3, 2, and 1. Let's play. ขอบคุณที่ช่วย แล้ว Sana ส่ง all. งานเสร็จแล้วเหรอ เหลือพรุ่งนี้มีพรีเซนต์กับอาจารย์อีก แล้วนี่ปกติงานเดือดแบบนี้ตลอดเลยปะ ก็แล้วแต่คนนะ มันอยู่ที่การวางแผนอะแต่พอเป็นงานที่ต้องใช้ไอเดีย ก็เลยวางแผนได้ไม่ค่อยมากแถมยังต้องเสียเวลาตีกับอาจารย์เรื่องคอนเซปต์อีกกว่าจะผ่านนะ ก็เหลือเวลาทำโมนิดนึงแล้ว งั้นถ้ามึงอยากได้คนช่วยเรียกกูได้ตลอดนะ Talaga naman. Act of service ba แต่ yan? เขาวิศวะก็เรียนหนักนี่ Oo nga. No. Alam na ยัง di. ไงก็ขอบคุณนะที่ช่วย สบายมาก เต็มใจด้วยหูยน้ำอร่อยอ่ะ มันก็น้ำปกติอะ ก็มึงเป็นคนให้เนี่ย มันก็เลยอร่อยเป็นพิเศษเลย Talaga naman nagpaparamdam. ดีแล้วเพราะว่ากูจะกินคนเดียวกูไม่แบ่งใคร กินให้หมดเลยนะ At saka talagang walang sharing ha. Oo. เดี๋ยวกูไอ้เต้ยกลับก่อนนะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบายครับเฮียภูมิเฮียพิมพ์ เดี๋ยวกูกลับก่อน อะไรอีก เดี๋ยวกูไปส่ง ทางผ่าน Pangalawang beses na yun ha. Pangalawang beses na siya nagbibigay ng lift ha. บ้านกับป้า เฮ้ย Aray. เดี๋ยว Sakit. ก่อนวันนี้พี่คิวไม่เอารถมาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนั่งรถไปส่ง
ไม่เป็นไร เต้ยกลับเองได้ กูมีธุระแถวนั้นพอดี ไปไหน ไปซื้อทองบ้านมึงมั้งไม่ต้องรู้หรอกตามมา Oo nga. Bilisan mo na lang, dami mo pang kuda. Kainis. มึงรู้จักเต้ยอยู่แล้วเหรอ ตอนเด็กเต้ยมันโดนแกล้งบ่อยอ่ะ ก็จะมีกัวฟ้างนี่แหละ ที่คอยตามดูแลตลอด แต่พอทำไปทำมาก็กลายเป็นน้องชายอีกคนไปเลย ไม่คิดเหมือนกันนะว่าคนอย่างมึงจะมีมุมแบบนี้ มีมากกว่าที่มึงคิดอีกนะ อยากลองดูไหมล่ะ ห้องอะไรของมึง ปกติเวลากูดูแลใครอ่ะ กูก็ทำเต็มที่ตลอดนะ อย่างเช่น Ay. Sabi na yung seatbelt หลับ eh. เบลให้แบบนี้แล้วก็จะลูบหัวก่อนออกจากรถ อะไรของมึงเนี่ย เป็นไงอบอุ่นพอไหม Palagay mo ba napatawad ka na? Kung ako yun, hindi ba kita pinapatawad? Oo. Talaga naman. Nakakainis. Oo. ขอบคุณนะที่มาส่ง เดี๋ยวดิ Ano pang สรุปมึง gagawin ย mo กโทษ to? ให้กูแล้วใช่ปะฮะแล้วที่กูปล่อยให้มึงรอมึงยกโทษให้กูจริงไหมกูขอโทษ อย่าใช้บ่อย เดี๋ยวคำนี้มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ กูก็ไม่รู้นี่ว่าทำไมมึงจะหายโกรธอ่ะ อย่าไปทำกับใครอีกแล้วกัน โอ้ยนี่หนูฟูเว้ย Nagulo yung hairstyle niya. Oo. Na-apologize naman na. Pero wag lang ulit gagawin sa iba. Or wag lang gagawin ulit sa kanya sa mga susunod na mga times, 'di ba? Oo nga naman. Kasi masasaktan din talaga siya kahit anong mangyari. 'Di ba? Sorry, medyo masakit yung ulo ko kasi. Tsaka ito. At saka alam niyo yun, guys, talagang si Kim. ก็ได้เสร็จแล้วนี่ ใช่ แต่พอเสร็จนะมึงจะไม่เห็นหน้ากูอีก งั้นมึงอีกพรุ่งนี้ว่าให้เสร็จได้ปะเรื่องวันก่อนอ่ะขอโทษนะเรื่องที่กูปล่อยให้มึงรอมึงยกโทษให้กูจริงไหมกูขอโทษ ไม่คิดเหมือนกันนะว่าคนอย่างมึงจะมีมุมแบบนี้ ปกติเวลากูดูแลใครอ่ะกูก็ทำเต็มที่ตลอด Yung act of service niya. Yun yung ano eh, yun yung nakikita niya kasi, 'di ba? Yung act of service niyang yun. 'Di ba? Meanwhile, si Q at saka si Towie naman tayo. Ah. Yung totoo. แค่สงสัยเฉยๆอ่ะ สงสัยว่า ก็เต้ยเห็นพี่คิวชอบใส่หูฟังตลอดเลยเต้ยอยากรู้ว่าพี่คิวฟังเพลงอะไรหรอ เสือก โอ้ Ganun yung tunog. เต้ยรู้ไม่ได้
รู้แล้วเนาะ ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอไม่ว่าจะไปที่ใดแค่เดินอยู่ข้างเธอไม่ต้องมีอะไรมาพาหรือมาเติมเราขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายืนเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวันไว้แม้เจอสิ่งใดก็ตามหากมีเธอจะมีฉันเท่านั้นพอแค่เรามีเราโอ้โอ้โอ้ ไปเต้ยมึงมานอนนี่เลย นอนนู่นอันตราย ปัด Ay, ano meron? หมอมันจะไหลออกมาแล้ว Nako, ito naman tayo. Aabangan naman natin ang kwento ni Pan at saka ni Chain sa next story natin dito sa episode na ito. Grabe no kasi ito na yung road to, ewan ko lang kung tama no, kung nandun na tayo sa end ng road of reconciliation kasi yun yung nasaksihan nga, yun yung nasaksihan nga natin kanina 'di ba na parang he is doing in an act of service, 'di ba, and then he is doing something, alam mo yun, may ginagawa siya and and I'm looking forward for the upcoming story for that. And ito na tayo kasi sa nakita din natin dito sa episode na ito, itinuring ng magkapatid na si Fum at saka si Fang, itinuring ng magkapatid na kapatid na rin. Oo, itong si Toei. Dahil nga syempre sa mga pang-aasar ng ibang tao, 'di ba? And yung dalawang yon, si Fum at saka si Fang, they were protecting one student. Oo, one co-student which is si 'di ba, si Toei. And that's good. That's good to know kasi bibihira kasi talaga even during my time, bibihira yung may nagpoprotekta talaga. Oo, yung parang nilalait ka na, hindi ka pa pinaglalaban. Alam mo yung ganung feeling, ang sakit. 'Di ba? Pero sa style niya iba no? Sa style na ito ng kwento, iba. Talagang the older ones were treated as brothers for the younger ones, 'di ba? So yun na nga. Diretso na natin ang kwento. Nako, dahil titingnan na natin ang kwento ni Chain at saka ni Pan sa pagpapatuloy at ano ang mangyayari. Pasensya na sa kwento naman ni Q at ni Toei in 3, 2, and 1. Let's play. Here we go. Pan?อ้าว อะไรเนี่ย เชน มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยกูอ่านหนังสือเพิ่งเสร็จอ่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เฮ้ย นี่มันคณะกู อ๋อเหรอ Saan ka papunta? กูก็ไม่ร้อนนี่ Oo. มันจะไหลออกมาแล้วสมองกูมันจะไหลออกมาแล้วกูอ่านหนังสืออีกตัวเดียวกูก็ Pan, มึงไหวไหมเนี่ย Ala, pagod na pala. ทำไม่นอนเลยใช่ไหมกินอะไรร้อนๆเข้าไปจะดีขึ้น
วันหลังอะถ้ากลับไม่ไหวอะโทรมา โทรทำไมอ่ะ น่ากูบอกให้โทรก็โทร เข้าใจไหม กินเข้าไปได้ดีขึ้นอย่าไปเดินแล้วเป็นลมที่ไหนอีก Ang cute talaga ni Pan. At least you know that one person is caring for you and have a greater concern on you. Yun talaga ang tunay di ba? And that's the least you know. Di ba? Nakakapagod. Alam nyo reality to ha. Nakakapagod maging estudyante talaga. Sa totoo lang ha. Sorry. Nagalaw ko yung mic ko. Sorry. Reality check lang tayo ha. Alam nyo ba guys, napakahirap maging estudyante. Di ba? Yung alam mo yung ituturo sa especially pag thesis no, mahirap pag thesis kasi you have to look for the specific requirement for the related literature. Di ba yung mga ganun RRL? Di ba? Pero sa case na to makikita mo yung hirap ng pagiging estudyante talaga sa case ni sa case ni Pan dito. 'Di ba that even though one subject lang and he already hated the books, 'di ba? He hated the books. Talagang alam mo yun masakit 'Di ba? Ang sakit. Oo, kaya at least 'di ba sa case niya at least alam niya kung gaano kahirap din na maging estudyante. At alam din nating lahat 'yan kasi syempre once naging estudyante rin naman tayo. 'Di ba? So ipagpatuloy natin ang kwento. ไอ้ภูมิเรื่องเพื่อนมึงอะไปขอโทษเขาแล้วเหรอ ขอโทษแล้วเอ้ยกูหมายถึงกูให้เพื่อนไปขอโทษแล้วแล้วสรุปเขารอทำไมวะ Ayan. Kwento mo kasi yan, magigisa ka talaga eh. ไปไหนอะ กูไปหายแทนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกูกลับมาเจอกัน อ้าวอะไรของมันวะเบียร์มึงหิวป่ะวันนี้กินอะไรดีวะคิดไม่ออกเลยมึงให้ป้าร้านข้าวเลือกให้ดิชอบคุยกับเขาไหมเหรอเฮ้ยก็ดีเมนูตามใจป้า Anti-pick menu. Wow. Meron palang เมื่อวาน ganun. มึงไปช่วยฟังตัดโมมาเหรอ เห็นบอกว่าต้องการคนช่วยแล้วกูว่างพอดีทำไมอะ ฟังฝากมาให้บอกว่าขอบคุณเรื่องเมื่อวาน Grabe. จริงเหรอ Alam nyo, sa story ng... Wait lang ha. Sa story ni Fang at saka ni Tan, si Fum talaga yung daluyan no? Daluyan ng istorya dito. Grabe, no? So, tuloy tayo sa kwento. เฮ้ยงั้นถ้าวันหลังมึงไม่ว่างอ่ะมึงบอกกูนะกูยินดีช่วยฟังตลอดเวลาเลย แต่เมื่อวานกูก็ว่างนะ โอ้ย Oo nga. ไม่เห็นผมสภาพเมื่อหลังเราเลยเนี่ย Kahit Siya nga. na. กูได้กินข้าวแล้วมึงจะไปได้ไหม ไม่อ่ะแค่ฟังซื้อขนมให้กูก็อิ่มทิพย์แล้ว Mhm. ลูกยังไงก็ thank you เลยแต่อย่าลืมนะถ้าป้าต้องการคนช่วยอีกมึงต้องบอกกูด้วย ไม่อะ Nga. ไอ้มึงอะไรวะ Wala. Oo. อย่างน้อยก็ได้ขนมมากิน ซื้อขนมให้แบบนี้ไม่ได้มีแค่เงินแน่ๆแสดงว่ามีใจด้วย Talaga naman. Pero in fairness na what a light, kasi sa totoo lang, ang light ng characters talaga dito. Ang light ng character dito yung character ni Tan, yung character din ni Fang, ang la-light. Ewan ko lang yung iba on how I feel about their characters. Was it light, heavy, or medium, or moderate? Diba? So tuloy tayo. ไอชิวแม่งนอนอีกแล้วแม่งเอาอะไรทำงานวะ มันก็คงกลับไปทำที่บ้านแหละไม่ก็ไม่ก็ทำกลางคืนมั้งไม่รู้มัน อืม
กูเลยยอมใจแม่ง อยากเก่งให้ได้แบบมันว่ะ มีอะไร ฮัลโหลไอ้พิมพ์ เย็นนี้ปุ้ยอยู่บ้านปะวะ ไม่อะไม่สัมมนาทำไมวะ เฮ้ยงั้นดีเลย วันนี้เรามาฉลองกัน ฉลองอะไรอีก ก็กูอารมณ์ดีนี่หว่านะมึงช่วยคิวด้วย เดี๋ยวกูไปช่วยคนอื่น Nako, narinig mo, Q. โอ้ยพิมพ์นะอยากฉลองอ่ะมึง เดี๋ยวกูลองชวนดู แต่ไม่รู้มันจะว่างปะนะ เยี่ยมไปเลย ว่าไอคิว คนอย่างมันยังไงก็ต้องไปต้องว่างแน่นอน เดี๋ยวกูไปช่วยคนอื่นบายเพื่อน Talaga naman. Dahil nasa good mood ka, may pa-party, ganon. แทนอ่ะกูชวนไปฉลองบ้านกูสนใจปะไปดิ Umagri. Hmm. เอาอะได้เวลาศิลปินแล้วเหรอวะ ทำงานตัวเองไหมเหอะ Ha? อะไรมือแทน คืนนี้พิตตี้บ้านในทีมนิว เฮ้ย เดี๋ยว แค่นี้นะกูโทรชวนปั่นก่อน เฮ้ย มึง Nako. ไม่ต้อง น่าบอกไม่ต้องก็ไม่ต้อง เดี๋ยวกูชวนเอง เออ แค่นั้นแหละ Nakikitang tulog. Ang cute talaga ni ano dito ang cute ni Pan. ตายแล้วเนี่ย Oo. Gising. พี่ชินมึงเนี่ยนะอ้วนเช็ดเลยขี้เกียจว่ะ อย่าพี่มีคิว เอ้า ไปไหนกันน่ะ ไปกินข้าวกันไหมเต้ยหิวข้าวอ่ะพูดอย่างนี้ได้กินเอง คือพวกมึงกำลังจะกลับบ้านอ่ะนายแทนกินเหล้า อ้าวเหรอ แล้วไอ้แมทอ่ะ พี่แมทเหรอ กลับบ้านไปแล้ว งั้น โอ้ กินข้าวบ้านกูไหม เอาสิ เต้ยอยากกินข้าว Oh, di ba? Oh. มึงไปก่อนแล้วกันนะ งั้นไม่เป็นไร Yun lang. ไม่เอา ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอา ไม่เอางั้นมึงทำให้พวกกูสองคนกินเลย Yun lang. Wala. มึงก็ต้องทำเอาไปดีกว่า ไปกินฝีมือเชฟคิวกัน นี่เชฟคิว Challenge accepted. Si Chef Q. Chef Q. ไอ้ทะเลหมดดิจ้าก ว่าจะมากันเนาะ โอ้เอ้ารถไม่แทน มานั่งดีๆดิมาแล้วเฮ้ยต้องมาไงเนี่ย เจอมันพอดีตอนกลับอ่ะชวนมา ไม่หิ้วด้วยเลย ใช่ที่เป็นหมาเนี่ยอะไรเนี่ย Kalad ka rin talaga yun. ไม่ได้ฉลองอะไรแทนอุ้ยขนมนี่กิน เฮ้ย ไม่ได้เว้ย เอากินหน่อยดิ ไม่ได้ Wala. Wala. ว่าไม่กินมากเลยไม่ขอกินเลยแทน Ang cute niya! Nakakainis! ด้วยชิ้นเดียวด้วย ไอ้แทนนี่ใจดีที่สุดเลย แน่นอนอยู่แล้ว แต่กูจะดีแค่กับมึงนะ อะไรวะที่กูขอไม่เห็นรีกินเลยอ่ะ มึงโตแล้วหากินเอง ไม่ ไม่ ยั ยัง ง ไง ไงพอมึงอะ พวกมึงก็สปอยมันอยู่ได้ทำกูไอ้คิวเป็นหมาหัวเน่าเลย ใจไหวตามหมาขนาดนั้นว่า ขำ ดิ ไร บ ไม่ต้องขำเลยมึงก็สปอยมึงค่ะ แล้วมึงโทรลูกอ้อยเต้ยไหวเหรอวะ อ้อนเตนะเด็ก Mm. แล้วพี่หม่อมนี่ Mm. กูจะมาบอกพวกมึงว่า กูมีคนที่ชอบแล้วนะเว้ย
แล้วก็ส่วนคนที่กูชอบเนี่ยเป็นใครหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยถ้ากูได้เป็นแฟนกับเขากูจะรีบมาบอกพวกมึงเลยฉะนั้นมึงตั้งใจฟังกูหน่อยดิกูจริงจังนะเว้ย Ay, nako. กูเห็นกี่รอบก็พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยว2 เดือนก็เลิก โอ้โหเพื่อนกันพูดอย่างนี้มันเจ็บจี๊ดกูไม่ใช่เชนนะเว้ย Ah, aray ko, be. ทำไมต้องเป็นกูอ่ะกูไม่ได้ซื้อของมึงเลย โอ้ยเอาเถอะยังไงรอบเนี้ยจะไม่เหมือนรอบอื่นแน่นอนเว้ยแล้วกูสาบานเลย กูจะเลิกเจ้าชู้ สาบานนะฟ้าผ่านะ อุ้ยให้ตายตรงนี้เลยตายทั้งหมดอ่ะถ้าฟ้าผ่า ได้ งั้นเดี๋ยวกู Uy, จะยก wag. ขึ้นคอนเสิร์ตงั้นชนให้แกไอ้แทนที่มันจะเลิกเจ้าชู้ ชน กูขอบัญญัติว่าต่อไปนี้คำว่าหมดแก้วเป็นคำหยาบนี่พวกมึงตัวไหนพูดอีกนะขอให้มึงตกนรกตาย Ang ingay ni Fu. Ang ingay ni Pim. นรกครับเพื่อน Uy. Ba? 2,856 ผู้ใดกอกเกียร์โดยที่ผู้ดื่มไม่เต็มใจ มีโทษทั้งจำทั้ง โอ้ยนอนดี Section นอนครับ 2586. ถ้าผมมันมีเตอร์ใช้ได้ใช่ไหมยายพิมพ์ โอ้ได้ดิแต่ว่าถ้านุ่มไม่พอสกพีได้นะ มาเต้ยมึงมานอนนี่เลย นอนนู่นนั่นละลาย ทำไมอ่ะ ก็มันเมานอนดิ้น อยากโดนถีบเหรอเดี๋ยวดิโอ๊ยเดี๋ยวดิอะไรของมึงเนี่ยไอ้คิ้ว Ah, tatabi. Oo, tatabi kay Q. ภาพสุดท้าย Kunyat. Nagugulat ako. น็อกเลย โอ๊ย Ay, shit! Shit! ไม่มีอะไรนี่หว่านั่งต่อเลยว่ะกู Aw. สอนโรงงานนั้นด้วยดิ ไม่ต้องกูปรุงเองได้เผ็ดชิบหายเลย มาที่มา Oh, yun yung nasa trailer. Yun ang nasa trailer. Oo. Ang lala naman malasing na mga to. Real talk lang ha. Ang sama palang malasing ng mga to. Ngayon ko lang, ngayon lang natin nakikita to mga, hindi naman sa ngayon lang ano, pero yung si Pim talaga, grabe siyang malasing. Like malasing, kagabi. Di ba? Oo, pero ito, grabe no? Grabe itong mga nasasaksihan natin kwento dito. By the way, highway guys. Isa din sa mga, actually, sa totoo lang ha, alam niyo yun, talagang realization lang dito sa part number 3 na mahirap talaga maging estudyante. Diba? Napakahirap maging estudyante. Akala nyo ba madali? Hindi kaya. Kasi yung gagawa ka ng, especially pag college ka na at saka nasa graduating ka na, yung ika nga yung highest, yung Everest mo, di ba yung binabanggit dun sa Only Boo? Yung Everest mo talaga as a student is yung makagraduate talaga. Pero, alam mo yun, ang pinakamahirap dito on how you get along with your ways talaga or with your path talaga, diba? So, ganon. Kaya napakahirap din talaga sa buhay nung alam mo yon, yung pagdadaanan mo lahat eh. Kasi wala talagang ano yan, walang crossroad, walang shortcut sa buhay eh. Sa buhay walang shortcut. Oo, sa katotohanan walang shortcut yan. Ang shortcut lang yan, bahala ka na. Oo. Kung saan ka papunta, dudung ka.
By the way, highway guys, let's go straight to the fourth part. Ito na, gagarahin na tayo paagad-agad right after this. In 3, 2, and 1, let's play. Here we go.อืมพอมาเป็นงานแล้วเนี่ย เข้าใจง่ายกว่าตอนเป็นภาพสเก็ตจริงด้วย พิมพ์ลงสีดีขึ้นนะ เรื่องการตีความด้วยเหมือนกัน ครับ อาจารย์จะคอยตามดูงานพิมพ์นะอีกอย่างหนึ่งอยากกดดันเองให้มากเกินไป จะพยายามครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับอาจารย์ ครับ ไป ไงอาจารย์ว่าไง ก็โอเคอ่ะ ก็ดีกว่าตอนส่งสเก็ตอะมึงกลับก่อนเลยกูน่าจะอีกสักพักวะกูรอได้นะ รอได้รอเก่งเลยมึงเนี่ย Mag-aaway pa. Mag-aaway pa tong dalawang to. O, ibang kotse na naman to. มาทำไม เกิดจะกลับบ้านไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูไปส่ง ไม่ กูกลับเองได้ ไหนบอกมึงจะทำตามที่กูบอกทุกอย่างไงงั้นกูขอสั่งให้มึงกลับบ้านกับกู ทำไม Okay. ทางผ่านนี่ก็เหรอ ขึ้นมา Saan kaya to dadalhin? Hết, มึงสอนโรงงานนั้นด้วยดิ จอดทำไมอ่ะ ยังไม่ถึงเลยไม่ใช่เหรอ หิวอ่ะ อยากกินข้าว At saka in fairness, no, since episode number 4 na ito, biglang nag-reciprocate yung kanilang mga buhay dito no? Tama ba? Parang nagbago no? Yung isang mataray biglang bumait, isang, parang pareho silang ganun Oo, din sa realization ko for this episode din talaga dito sa full episode na ito. By the way, highway, let's continue the story. มึงจะกินข้าวไม่ใช่เหรอ กูก็จะกินเหมือนกันไง ไม่เคยมากินร้านแบบนี้เหรอ น้ำจ้า เอาอะไรดีจ๊ะ เอาเป็นบะหมี่แห้งต้มยำครับ แล้วก็ยังมีหมูกรอบเหลือไหม มีจ้ะ เอาหมูกรอบแล้วก็เอาเกี๊ยวด้วยครับผม ได้จ้ะ ได้จ้ะ แล้วมึงกินอะไร เหมือนมึงอ่ะ อะไรนะ เหมือนมึงอ่ะ สั่งไม่เป็นเลยดิเบิ้ลชามเบิ้ลอีก Yan kasi. Oo. Kasi di ba, recap tayo dun sa mga pinagdalhan kay no last episode number 3, di ba nanggaling pa sila sa steakhouses. Parang gano'n sa mga may steak, di ba? Tapos dinala pa sa milk tea shop kasi bumili si di ba, si Pim. Tapos ngayon ito yung kainan ngayon. Kada episode may napapansin ba kayo, guys? Bakit puro kainan yung mga pinupuntahan nila? Ang purpose ba nila para gutumin tayo? Charot lang, tuloy tayo sa kwento. ทำไมไม่เคยมานั่งกินบะหมี่เกี๊ยวฮะ เคย แต่กูไม่เคยกินร้านแบบเนี้ย ได้ละจ้า ขอบคุณครับ ไม่มีเมนูกูก็ไม่รู้จะสั่งอะไรอะ มาเดี๋ยวกูปรุงให้มา ไม่ต้อง
กูปรุงเองได้ แน่ใจ Ay, ang dami! Ang dami! Ang daming spicy! อร่อยไหมนั่นอ่ะ เผ็ดชิบหายเลย Ang dami mo kasi nilagay eh. เผ็ดว่ะ กินเผ็ดไม่ได้หรือเปล่า น้ำแม่งหมดเกือบหมดอีก นี่มึงโอเควะเนี่ย กูแค่ใส่พริกเยอะไปหน่อยอ่ะ Dami mo nilagay kasi. Pambihira ka. Oops. Mm-hmm. น้ำแข็งร้านนี้มันเย็นดีอ่ะก็เลย หายเผ็ดยัง มึงรู้อะไรไหม Mm. ว่ามือมึงโคตรเค็ม ไม่งั้นนะมึงก็ผัดต่อไปเลย ไป กินเข้าไป At saka ang dami niya talagang chili powder na nilagay. So sino ba naman ang hindi tatanga-tanga sa ganun? Di ba? Kainis.ไม่คิดจะขอบคุณหน่อยเหรอ ขอบคุณเลย ก็ที่กูมาส่งไง มึงบังคับกูขึ้นรถนี้ กูไม่ได้ขอให้มึงมาส่งเนี่ย กูจะขอบคุณ Oo nga. Kaya nga. กูว่าจะถามมึงตั้งนานแล้ว วันนั้นมึงมาส่งกูใช่ปะ ตอนไหนวะ กูไม่เห็นจำได้เลย มึงอย่ามาทำเป็นจำไม่ได้เลย คนเมายังพอจำได้เลย จำได้แล้วถามทำไม ถามว่าวันนั้นไม่ได้ฝันใช่ไหม Mm-hmm. มึงจำได้ไหมว่าวันนั้นพูดอะไรกับกูบ้าง Ay. จมูกมึงโด่ง Yan yung exact line ha. ตามึงก็สวย ปากมึงก็ Punyeta! Andun na eh! Nakakainis! Nakakapikon! Ay. รอด้วยกันนะ พี่คิวเรากระทงเพื่อนเต้ยหน่อยนะ ไม่ไหวแล้วเนี่ยไปก็ไป คนอย่างมึงเนี่ยนะมาเที่ยวงานวัด เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย วันนี้กูสนุกมากเลยนะ ขอบคุณนะ ถึงแม้จะนานตลอดกาล Ooh! ด้วยกันนั้นมีการเวียนวนหมุนเปลี่ยนไป Pang ilan na yan? Siguro sa next episode, mga pang ilang halik na yan. Sa totoo lang.
Oo, and I'm looking forward into that sa next episode natin na pagtutok dito lang yan sa We Are series. Alam niyo yun guys, that sometimes even if you're drunk, many things you can still remember eh, 'di ba? Doon sa mga ganung mga moments din talaga. Yan, okay na. Nakakainis. Oo. By the way, Highway, sa nasaksihan nga rin natin dito sa episode nito, everything has changed. Kung paano trinato, kung paano trumato, at kung paano tinatrato. Ang daming nagbago. Napansin niyo yun? Kasi ako pansin ko lahat dito sa episode na ito eh. Yung paraan ng pagtrato, yung paraan ng kung paano trumato at kung paano tinatrato. 'Di ba? So yun yung nakita nating naging pagbabago nga sa pagitan ni Pim at saka ni Fum dito sa episode nito. Also the closeness of Q and Zoe, Tan and Fang, and syempre Chain and Pan. Yung development ng story nila medyo feeling ko mabagal pa pero yung alam mo yung mabagal pero malapit na. So parang ganun yung inaasam natin na ganung pangyayari na dapat nating abangan sa mga susunod na mga episodes pa. Paano yung love story ni Pim at saka ni Fum? 'Di ba? Paano yung love story ni Q at saka ni Towie? 'Di ba? Paano pa yung love story, for example lang ni Tan at saka ni Fang, ni Chain at saka ni Pan? Paano yun? Aabangan natin yan sa mga susunod na mga happenings. At yan ang ako mga friend, mga biang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, as usual, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po sa inyo nga po naging pagsama sa akin dito mismo yan sa episode number 4 ng We Are series. Ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!